เรียบร้อยอยู่ก็นะตามอายุครับที่39เรียบร้อยแต่มันยังใช้ได้อยู่นะแต่ไม่เป็นไรฮะผมได้สแปร์มีการเล็งแล้วก็ทำการมาร์คเรียบร้อยแต่มันเป็นสีเทาเดี๋ยวจะอ้นเอาก็ได้นะเพราะว่าอันนี้มันยังดีอยู่คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมผมต้องพ่นมันล่ะครับก็เพราะว่าของเก่ามันเนี่ยเป็นสีดำครับและภายในรถผมก็เป็นสีดำเช่นกันครับแต่อันที่ผมได้มาใหม่เนี่ยมันเป็นสีเทาแต่มันเป็นสีเทาที่สมบูรณ์มากผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอามาพ่นเองก็ได้ฮะก็เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่ามันจะยังไงเงียบตากแดดด้วยกันน่าจะแห้งแล้วแหละนี่ก็คือข้อดีของอากาศร้อนๆบ้านเรานะฮะสีแห้งเร็วนะฮะก็เดี๋ยวผมก็จะแกะมาร์กที่มาร์กกระดาษกาวไว้นะครับแล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่เลวนะผลลัพธ์ออกมาเป็นที่น่าพอใจเลยนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันที่รถเลยกันครับโชว์เสียบปลั๊กตรงได้จากนั้นก็เสียบเข้าไปโชกไม่เหยียบไปเลยส่วนนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ก็ติดมันอยู่แล้วครับก็เอาสีเทามาพ่นสีดำนะครับเอาถูถ่ายไม่ได้เอาจริงผมไม่ซีเรียสนะเพราะมันมองแทบไม่เห็นอยู่แล้วก็จบไปนะสำหรับการเปลี่ยนสีเจ้าไฟเสาซีด้วยตัวเองถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ